อยากเป็นโสดแต่กลัวตอนแก่ไม่มีคนดูแลอ๋อมึงไม่ต้องกลัวหรอกจ้าต่อให้มึงมีผัวแล้วมึงมีลูกเป็นขโยงถ้าวันหนึ่งลูกไม่ดูแลมึงก็แก่แบบไม่มีคนดูแลอยู่ดีมึงอย่าเอาชีวิตมึงไปฝากไว้กับชีวิตใครต่อให้มึงมีลูกก็ไม่ได้การันตีว่าลูกจะเลี้ยงมึงตอนแก่คิดใหม่นะคนที่คิดว่าจะมีผัวและมีลูกแล้วจะให้ลูกมาดูแลตอนแก่คิดใหม่นะจ๊ะกูเห็นบางคนมีลูกเป็นขโยงแต่นอนปล่อยแม่ขี้นอนจมขี้จมเยี่ยวเยอะแยะไปมึง